ว่าดูนางให้ดูแม่คุณผู้หญิงทั้งสองช่างงามแท้น้องมีแฟนหรือยังก็ไม่รู้วิงวอนคุณแม่ผมก็รู้ว่าน้องเป็นนางฟ้าผมมันแค่คนธรรมดาไม่ได้มีสินสอดเป็นแสนแต่เพื่อน้องจะลองหาขอได้โปรดคุณแม่ช่วยเมตตาผมชอบลูกสาวแม่ครับถ้าแม่รับสมัครลูกเคยน้องเขาสวยเหมือนคุณแม่เลยขอเรียกแม่ยายได้ไหมครับว่ากันว่าดูนางให้ดูแม่